หลังจากกองทัพอิสราเอลเข้าควบคุมจุดผ่านแดนราฟาฝั่งฉนวนกาซาแล้วเมื่อวันอังคารพร้อมกับปิดกั้นเส้นทางการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่สำคัญทั้งนี้กองทัพอิสราเอลประกาศเมื่อวานนี้ว่าจะเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย30รายนับตั้งแต่เปิดฉากโจมตีเมื่อคืนวันจันทร์ต่อมากองทัพอิสราเอลระบุในแถลงการณ์ว่าผู้ที่เสียชีวิตประมาณ30รายดังกล่าวเป็นสมาชิกของกลุ่มฮามาสขณะที่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในฉนวนกาซารายงานว่ามีผู้เสียชีวิตประมาณ35รายซึ่งรวมถึงเด็กทารกวัย4เดือนด้วยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่ากองพลรถถังและกองพลติดอาวุธได้ปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินในราฟาตะวันออกและส่งฝูงโดรนโจมตีทางอากาศพร้อมกับเสริมว่าได้โจมตีสถานที่เป้าหมายประมาณ100แห่งในราฟารวมถึงโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มฮามาสอาคารที่ต้องสงสัยว่ากลุ่มฮามาสใช้เพื่อโจมตีทหารอิสราเอลและฐานยิงจรวดขณะที่ซินหัวรายงานว่าอิสราเอลเปิดฉากปฏิบัติการโจมตีภาคพื้นดินในเมืองราฟาช่วงข้ามคืนของวันที่6และ7พฤษภาคมโดยมีเป้าหมายเพื่อกำจัดกองพันของกลุ่มฮามาส4กลุ่มที่ยังคงอยู่ในเมืองราฟาส่วนทางด้านกลุ่มฮามาสเปิดเผยว่าสมาชิกในสังกัดยังคงต่อสู้กับทหารอิสราเอลในพื้นที่ตะวันออกของเมืองราฟาพื้นที่ตอนใต้สุดของฉนวนกาซาและยังมีกลุ่มจิฮัดอิสลามที่คอยยิงปืนใหญ่โจมตียานพาหนะและทหารอิสราเอลบริเวณใกล้ๆกับท่าอากาศยานส่วนแนวรบด้านเหนือของอิสราเอลยังคงเกิดการปะทะต่อเนื่องกับกลุ่มฮิชบุเราะห์ในเลบานอนทั้งนี้สำนักข่าวอัลกอฮิรานิวส์ของอียิปต์รายงานโดยอ้างแหล่งข่าวว่าการเจรจาระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสที่อียิปต์เพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาได้ปรากฏให้เห็นถึงความคืบหน้าอย่างมากแต่ยังคงมีบางประเด็นที่ยังคงหาทางตกลงกันไม่ได้อียิปต์ไม่ได้หยุดทุ่มเทความพยายามเพื่อให้การเจรจาเป็นไปตามแผนโดยเน้นย้ำให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเห็นถึงอันตรายหากสถานการณ์บานปลายและไม่สามารถปฏิบัติตามแนวทางดังกล่าวได้เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอียิปต์เป็นเจ้าภาพให้การต้อนรับคณะผู้แทนจากกลุ่มฮามาสอิสราเอลกาตาร์และสหรัฐโดยมีเป้าหมายเพื่อบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในกาซาความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่กองกำลังของอิสราเอลโจมตีเมืองราฟาดินแดนบริเวณสุดขอบทางตอนใต้ของกาซาทั้งทางอากาศและทางบกพร้อมทั้งสั่งให้ผู้ที่อยู่อาศัยออกจากพื้นที่ดังกล่าวของเมืองนี้อิสราเอลมองว่าเมืองราฟาเป็นฐานที่มั่นสำคัญแห่งสุดท้ายของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาแต่ขณะเดียวกันเมืองราฟาก็เป็นที่พักพิงของชาวปาเลสไตน์ผู้พลัดถิ่นจำนวนมากถึง 1.4 ล้านคนนอกจากนี้กองทัพอิสราเอลอ้างว่าได้สังหารโมฮัมเหม็ด อาเมด อาลีผู้บัญชาการกองกำลังต่อต้านปาเลสไตน์หน่วยนาวิกโยธินของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาโดยเพลสทีวีรายงานแถลงการของกองทัพอิสราเอลว่าในช่วงสงครามอาลีเป็นผู้รับผิดชอบต่อการโจมตีในพื้นที่ที่ถูกยึดครองและกองกำลังภาคพื้นดินของอิสราเอลที่ปฏิบัติการในฉนวนกาซารวมถึงกาซาตอนกลางในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งนี้กลุ่มฮามาสยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับการเสียชีวิตของอาลีสำหรับอาลีเป็นสมาชิกของกลุ่มอัลกัสซัมสำหรับกลุ่มอัลกัสซัมและกลุ่มอัลกุสเป็นกองกำลังติดอาวุธของกลุ่มต่อต้านอิสลามิกจิฮัดในฉนวนกาซาและเป็นกลุ่มพันธมิตรของฮามาสที่ปกป้องดินแดนเมื่อเผชิญกับสงครามถ้อยแถลงของอิสราเอลมีขึ้น4วันหลังจากกลุ่มต่างๆอ้างความรับผิดชอบในการยิงขีปนาวุธใส่ตำแหน่งทางทหารของอิสราเอลบริเวณชายแดนทางใต้ของฉนวนกาซากับดินแดนที่ถูกยึดครองกองกำลังของรัฐบาลมากกว่า10นายถูกสังหารและบาดเจ็บระหว่างปฏิบัติการต่อต้านกองพลนอัลกัสซัมยิงจรวดใส่ฐานที่มั่นทางทหารของอิสราเอลทหารอิสราเอลเองก็ถูกสังหารและบาดเจ็บเป็นหลาย10คนกองทัพอิสราเอลไม่ได้บอกว่าเชื่อหรือไม่ว่าอาลีมีส่วนเกี่ยวข้องในการวางแผนหรือปฏิบัติการดังกล่าวซึ่งจนถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 34,884 คนส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็กจากการโจมตีอย่างโหดร้ายของทหารอิสราเอลมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ